ตอนนี้เมื่อพระเจ้าให้เกียรติกับมนุษย์เราเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ต้องให้เกียรติต่อกันและกันโดยที่ไม่จำกัดเรื่องศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราให้เกียรติกับคนอื่นเราไม่ตำหนิติเตียนในสิ่งที่คนอื่นเคารพนับถือโลกนี้มันก็สงบอย่างมีความสุขตรงนี้เนี่ยคือง่ายที่สุดเนี่ยเน้นเรื่องของกายวาจาใจใช่ไหมอ่อนน้อมต่อกันเคารพต่อกันเป็นพื้นฐานเลยนี่คือมิตรภาพที่จะทำให้สังคมเนี่ยมีความราบรื่นไม่มีความขัดแย้งนะในหลักธรรมของศาสนาคริสต์นะคะมีหลักธรรมอยู่2ข้อใหญ่ๆเท่านั้นเองนะคะข้อที่1ก็คือรักพระเจ้าอย่างสิ้นสุดจิตใจและข้อที่2ก็คือให้รักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเองนะคะแล้วก็มีความเมตตาเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์เป็นลำดับรองลงมาในสังคมที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนาในความต่างทางความเชื่ออาจนำมาซึ่งความไม่เข้าใจเกิดข้อโต้แย้งในสังคมมากมายเพียงเพราะเราไม่รู้จักเขาหรือไม่รู้จักเราแต่ถ้าพื้นฐานของสังคมตั้งอยู่บนการสร้างความเข้าใจการยอมรับและการไม่ล่วงละเมิดต่อกันก็จะทำให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติชื่อเล่นชื่อรัสมาค่ะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลคณะวิทยาลัยศาสนศึกษาค่ะแล้วก็หนูจำได้ว่าช่วงแรกที่แบบอยากเข้ามาเป็นเพราะว่าแบบเป็นวิทยาลัยศาสนศึกษาเนาะก็จะส่วนมากก็จะมีแต่คนพุทธอะค่ะเพราะว่าคณะเรามีเรียนกับพระสงฆ์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือก็กลายเป็นว่าเราก็เป็นเด็กมุสลิมคนเดียวที่แบบสวมฮิญาบช่วงแรกๆเราก็มีความแบบอึดอัดแต่ว่าแบบเฮ้ยเวลาเราเข้าไปที่เนี่ยจะมีคนแบบว่ามองเราแปลกไหมมองว่าเราแบบเขาจะคิดว่าเราอ่ะมีกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบไม่เปิดกั้นให้ใครสิ่งที่แบบเราคิดว่าที่มันแบบแปลกตาเราที่มันแตกต่างจากเราอ่ะก็คืออย่างแรกเลยการกินหมูคือเราก็เราเป็นศาสนาอิสลามแล้วก็คือแบบอย่างที่ทุกคนรู้ว่าอิสลามเขาไม่กินหมูนะการแบบย้อมสีผมแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคือจากที่เรามาที่เก่าอ่ะแบบเขาก็จะแบบสวมฮิญาบกันทั้งหมดเลยแล้วก็ไปเรียนกันได้กี่เทอมแล้วเนี่ยกี่หนูเรียนได้2 เทอมแล้วค่ะแล้วก็ดีไหมดีเป็นยังไงเรียนยากไหมยากนิดนึงตรงที่แบบว่าเราก็ต้องหาสังคมเนาะเลยแล้วก็มาจากต่างที่พอเจอเพื่อนเทอมแรกก็ไปได้ดีพอเทอม2ก็รู้สึกว่าเริ่มสนิทดูอยู่คบอยู่กับคนที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยหนักใจไหมไม่หนักใจนะนะคือของใครเราไม่ว่ากันนะแต่ว่าต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเราก็แบบต้องมีการแบบละหมาดอย่างเงี้ยแล้วคือเพื่อนต่างศาสนาเขาก็จะมองว่าเราทำอะไรหรอมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนูแบบละหมาดอยู่แล้วเพื่อนเขาก็ถามแล้วว่าเฮ้ยเธอทำอะไรเราละหมาดนะมันเป็นการแบบสักการะต่อพระเจ้าของเราอะไรอย่างนี้ในศาสนาเราค่ะได้เรียนรู้ค่ะคือเมื่อคืนหนูก็นอนอยู่กับลอสห้องเดียวกันแล้วทีนี้หนูเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วลอสก็ลุกขึ้นมาละหมาดโอเคแล้วก็รู้แล้วว่าถ้าเพื่อนนั่งเตรียมท่านั้นก็คือละหมาดแล้วก็พยายามออกมากอดเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนใช่ค่ะแล้วก็ไม่เสียงดังลดเสียงโทรศัพท์ใส่หูฟังเนี้ยค่ะหนูก็ได้ความรู้เพิ่มเติมตรงนี้ด้วยความขัดแย้งทางความเชื่อและศาสนาทำให้เกิดกลุ่มปกป้องศาสนาพุทธกลุ่มต่างๆขณะเดียวกันมุสลิมก็มีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการโจมตีเกิดการตอบโต้กันไปกันมาและเกิดการสร้างวัฒกรรมเพื่อโน้มน้าวให้คนในสังคมมีความคิดและทัศนคติเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดการแชร์ต่ออย่างรวดเร็วและมีการบิดเบือนอาจเป็นช่องทางที่ทำให้มีผู้ไม่หวังดี ใช้ช่องทางนี้ในการแสวงหาผลประโยชน์ เป้าหมายของศาสนาคือสอนให้คนพ้นทุกข์แบบถาวร แล้วการที่เราจะเชื่อนับถือศาสนาไหนก็หมายความว่าเราเชื่อว่าวิถีทางของศาสนานั้นกำลังจะทำให้เราพ้นทุกข์แบบถาวร วิถีทางของการไปสู่ความพ้นทุกข์แบบถาวรคือการทำความดี ซึ่งความดีตามที่ศาสนาบอกหลายอย่างมันเหมือนกัน แต่หลายอย่างก็ไม่เหมือนกันมันมีข้อปฏิบัติปลีกย่อยที่มันแตกต่างกันมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เลยอะที่ว่าใครจะเชื่อยังไงก็ได้ เมื่อจุดหนึ่งมันมีคนนับถือแบบหนึ่งอีกคนนับถือแบบหนึ่งแล้วมาอยู่ในพื้นที่ใกล้กันแต่เมื่อถ้าต่างคนต่างอยู่หรือมองและยอมรับความแตกต่างว่าอ๋อก็นั่นเป็นวิถีชีวิตของเขาอยู่ในพื้นที่ก็ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ได้ละเมิดเราแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณไปบอกว่ามันไม่ถูกกองฉันสิถูกมันก็จะเริ่มนำมาสู่ความขัดแย้งแหละเรื่องศาสนาความขัดแย้งระหว่างศาสนาอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าสิ่งที่เราคิดคือคำว่าสันติคือต้องไม่ทะเลาะกันเลยต้องไม่ขัดแย้งกันเลยไม่ใช่ความขัดแย้งของศาสนาบางทีมันไม่ได้เกิดจากศาสนิกของศาสนานั้นๆด้วยกันเองที่ในพื้นที่นะมันอาจจะเกิดจากการที่มีปัจจัยหลายสาเหตุเบื้องหลังเราไม่สามารถควบคุมเหตุปัจจัยได้ทั้งหมดดังนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้ว่าแล้วมันเกิดขึ้นเราจะทำยังไงแต่ไม่ใช่การปกปิดมันไว้ว่าห้ามขัดแย้งนะถ้ามีความขัดแย้งเมื่อไหร่คือมันแบบแย่ไม่ใช่เพราะว่าความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เกิดถ้าเราทำให้มันดีควบคุมอยู่ให้มันอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมและมีวิธีการบริหารจัดการที่เหมาะสมมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาบางอย่างและสร้างความเข้าใจที่มากขึ้น เวลาเราไปข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยถามว่ามีคนที่แบบแบบแอนตี้อิสลามไหมมันหนูว่ามันก็มีค่ะแต่ว่าก็น่าจะมีส่วนน้อยแหละแต่ว่ามันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่แบบหนูเคยแบบว่าเฮ้ยอันนี้มันเกินไปไหมก็คือแบบไปเรียนแล้วทีเนี้ยคนขับรถอะเขาแบบเหมือนก็อยากจะชวนเราคุยเนาะแล้วแบบเห็นเราใส่ฮิญาบเขาก็เลยทักเราว่าพกระเบิดมาไหมเราก็เลยแบบสตันนะแต่ว่าเราก็ไม่ตอบดีกว่าแล้วก็เฮ้ยมันไม่ควรแล้วไหมมันแบบอยู่ในยุคแบบนี้ค่ะมันแบบไม่ควรทักอะไรแบบนี้ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องความขัดแย้งใช่ไหมคะแบบว่าบางทีเราจะมีถ้าประเด็นของศาสนาเราจะรู้สึกว่ามันมีความหวาดกลัวจุดประเด็นสำหรับยุคใหม่มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์ในวันๆกลุ่มที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามเป็นผู้ก่อเหตุการณ์ในวันๆขึ้นมาคือกลุ่มตาลิบันตอนนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกพอมันเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกปุ๊บมันทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่ามุมมองฝังเข้าไปเกิดทัศนคติว่าเฮ้ยฉันกลัวหวาดกลัวแบบการก่อการร้ายระวังแล้วเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ใช่พวกเราความถูกผลักความแปลกแยกอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่ามันเป็นการเหมารวมอะทั้งที่หรือเราก็อยู่เกื้อกูลกันดีเราอยู่ในชุมชนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเกิดประเด็นนายวันๆขึ้นมาเราก็เริ่มหวาดกลัวเริ่มคิดแล้วคนในสังคมก็จะเริ่มระแวงกันในชุมชนสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมายาคติที่เกิดขึ้นการเหมารวมว่าคนนี้ไม่ดีแล้วคนนี้จะต้องไม่ดีด้วยเพียงเพราะเขานับถือศาสนาเดียวกันเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกแบ่งแยกออกมาได้เมื่อเรารู้สึกว่าเขามองเราด้วยความหวาดระแวงเราก็รู้สึกยังไงเราก็ไม่อยากไปใกล้เขาแล้วมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่ไว้วางใจกันและกันประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมโดยไม่จำกัดการนับถือศาสนาของประชาชนรวมทั้งการเปลี่ยนศาสนาหรือการเป็นอศาสนิกที่เลือกจะไม่นับถือศาสนาใดเลยก็ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนค่ะแต่พื้นที่ในประเทศไทยอย่างเช่นหนองจอกแห่งนี้เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีการนับถือศาสนาทั้งพุทธคริสต์อิสลามการอ้างถึงสิทธิขั้นพื้นฐานอาจเกิดการกระทบกระทั่งกันบ้างแล้วชุมชนมีวิธีการในการจัดการกับปัญหานี้อย่างไรก็คือว่าในชุมชนเราก็จะมีทั้งมีผู้สูงอายุมีเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเนี่ยตอนเช้ามืดเนี่ยซึ่งกำลังนอนหรือว่าคนที่พักผ่อนอยู่เขาจะตกใจตรงนี้แล้วทีนี้ปัญหาคือตรงนี้ค่ะคือเสียงดังเกินไปนะคะแล้วก็ลำโพงถ้าเราปรับเปลี่ยนจะได้ไหมค่ะอันนี้คือมีปัญหาในชุมชนนะคะตรงนั้นมันมีหมู่บ้านนาคาลายเขาเกิดขึ้นก็ตั้ง500-600 หลังนะเขาก็เลยร้องเรียนไปที่เขต
นะคะเขตเขาก็มาแล้วก็เขาก็มาประสานที่ครูมาด้วยครูก็เลยบอกว่าทางชุมชนก็ช่วยหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าทางอิหม่ามทางอะไรเนี่ยเราก็ไปบอกเขาว่าเสียงมันดังก็ลดสักนิดนึงชุมชนผมก็เป็นชุมชนที่เป็นชุมชนมุสลิมสัก 90%ก็มีคนพุทธมาอยู่ใหม่ๆแรกๆก็มีการโวยวายถึงเรื่องของเสียงอาซานที่ดังไม่ยอมรับฟ้องเขตฟ้องนั่นฟ้องนี่แต่พอเราไปคุยด้วยความเข้าใจเขาให้เขายอมรับความต่างอ่ะเสียงมันดังไปเราก็เบาเสียงลงนิดนึงแล้วคุณรับได้ไหมเสียงขนาดนี้เขาบอกเขารับได้แล้วก็ให้เข้าใจว่าวิธีคิดเนี่ยเราก็ไม่ได้เปิดทั้งวันถ้าเรามีการคุยกันมีการว่าอันไหนที่มันลดกันได้อันไหนเพิ่มได้มันก็อยู่กันได้ด้วยความเป็นคนไทยด้วยกันก็จริงขอบคุณครับที่วันนี้มาประชุมร่วมกันเพราะว่าจริงๆเราอยู่หนองจอกนะเราอยู่สังคมพหุวัฒนธรรมนั้นการอยู่ร่วมกันระหว่างไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับก็มีความสำคัญในการอยู่ร่วมกันพอสมควรนะครับก็มีอะไรเราก็คุยกันปรับความเข้าใจกันแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาก็ขอบคุณครับที่มาประชุมกันวันนี้นะครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ นอกจากชาวพุทธมุสลิมในพื้นที่ชุมชนหนองจอกแห่งนี้ชาวจีนที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาค้าขายส่วนหนึ่งนับถือศาสนาคริสต์ซึ่งทั้ง3ศาสนามีความผูกพันกันมาอย่างยาวนานปู่ย่าตายายของเราเป็นชาวจีนที่อพยพมาจากประเทศจีนประกอบอาชีพค้าขายเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ผู้คนที่ตั้งรกรากอยู่ที่นี่ก็จะเป็นคนจีนนะคะที่นับถือศาลเจ้านะคะก็คือไหว้ศาลเจ้ามีศาสนาคริสต์บางส่วนนะคะคนจีนทำการค้าคนไทยคนมุสลิมทำเกษตรกรเขาก็มาอุดหนุนกันซื้ออุปกรณ์ทางการเกษตรจากพวกเราซึ่งเป็นแม่ค้าพ่อค้าชาวจีนนะฮะแล้วก็มีวัฒนธรรมอันดีงามเวลาชาวพุทธชาวจีนมีตรุษจีนมีศาสตร์จีนก็มีขนมเทียนขนมเข่งเราก็มอบให้กับชุมชนมุสลิมขณะเดียวกันเวลาที่มุสลิมออกอีดออกอะไรเนี่ยเขาก็มีข้าวต้มมัดนะฮะมาให้พวกเราเป็นการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเป็นการผูกมิตรไมตรีซึ่งกันและกันนะฮะในเรื่องของการอาศัยอยู่ร่วมกันนั้นคือเรามีความเห็นว่าทุกศาสนานั้นเราคงจะไม่สามารถที่จะไปดูหมิ่นเหยียดหยามกันได้ส่วนการที่เราอยู่ร่วมกันในตรงนี้นะครับในสังคมของหนองจอกเราจะเห็นว่ามีการยืดหยุ่นกันเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราจะเห็นในตลาดหนองจอกนะครับเราก็จะรู้ว่าถ้าหากว่ามีร้านของคนจีนที่เขาขายเนื้อสุกรเขาก็จะอยู่อีกทางด้านหนึ่งเพราะว่าการกินของมุสลิมนั้นจำเป็นจะต้องกินเฉพาะสิ่งที่เป็นฮาลาลการเรียนรู้ของชาวชุมชนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าสิ่งใดทำได้สิ่งใดทำไม่ได้การที่มุสลิมจะมีเพื่อนต่างศาสนาเราก็ไม่ใช่เรื่องต้องห้ามแต่ประการใดอิสลามสอนให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ได้สอนให้เป็นศัตรูซึ่งกันและกันสิ่งที่สำคัญกว่าความเชื่อแต่ละบุคคลแต่ละปัจเจกมันคือการมีชีวิตที่ดีร่วมกันของคนในชุมชนซึ่งถ้าคนในชุมชนมุ่งเป้าว่าเราทุกคนจะอยู่ในชุมชนนี้อย่างมีความสุขเราคือคนในชุมชนเดียวกันเห็นไหมคะมันจะมีบางอย่างที่แตกต่างแต่มีบางอย่างที่เป็นจุดร่วมเราคือคนในชุมชนเดียวกันเมื่อเราต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันเพราะฉะนั้นความขัดแย้งมันก็เหมือนเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเราทะเลาะกันแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาพูดคุยกันเพื่อแก้ไขจัดการความขัดแย้งที่เกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่ชุมชนแต่ละชุมชนอาจจะต้องตระหนักก็คือระดับของความขัดแย้งเนี่ยมันมีได้ทุกที่แต่ว่ามันจะทำยังไงไม่ให้ความขัดแย้งมันถูกไปพัฒนาไปถึงขนาดจนแก้ไขไม่ได้หรือมันใหญ่โตเกินไปความเป็นชุมชนถ้าไม่คงอยู่มันก็เหมือนแบบรากเหง้าเราสลายเพราะฉะนั้นการจัดการความขัดแย้งหรือว่าการที่เรามีความขัดแย้งกัน1มันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องแก้ไขและจัดการให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสม2คือความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ถ้าเรามองว่าเขากับเราคือคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกเหมือนกันเราก็จะปฏิบัติต่อกันในรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเรามองเขากับเราต่างกันด้วยแค่เรื่องความเชื่อเมื่อนั้นเราก็จะรู้สึกว่ามีคนแปลกหน้ามาอยู่ในบ้านของเราแล้วสุดท้ายมันก็จะนำไปสู่การขับไล่คนแปลกหน้า
เพราะเราเป็นคนแปลกหน้าของกันและกัน แล้วลองคิดดูว่าบ้านที่มันมีคนทะเลาะกันอยู่ไล่อีกฝ่ายหนึ่งบ้านหลังนั้นมันจะอยู่ได้ไหมมันก็คงอยู่ไม่ได้ มันก็คือผลลัพธ์ปลายทางของชุมชนที่จะได้เรียนรู้จากบทเรียนในการจัดการปัญหา คือเราดูตรงที่ความยาวประมาณเนี่ยเราต้องแบบเอาข้างหน้าเนี่ยปิดหน้าอกเอาไว้ให้แบบเวลาเราใส่สวมเข้าไปอ่ะแล้วมันก็จะปิดอุ้ยน่ารักอย่างอิสลามเนี่ยสอนมาว่าการสวมฮิญาบเนี่ยมันเป็นการที่แบบปกปิดร่างกายด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มันเป็นการปกปิดแบบตาจากเพศตรงข้ามอะค่ะแบบให้เราปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะในฐานะคนพุทธคือหนูรู้สึกว่าแบบเพื่อนค่อนข้างเคร่งมากเลยอย่างตัวหนูอ่ะคุณย่าก็จะสวดมนต์แต่ว่าหนูไม่ค่อยทำเนี่ยค่ะหนูก็จะรู้สึกว่าเห็นเวลาที่เพื่อนทำเนี่ยเขาดูสงบแล้วก็เอามาคิดเราว่าถ้าสมมติเราทำตามหลักศาสนาเราบ้างอ่ะมันอาจจะช่วยให้เราสงบขึ้นบ้างหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาตรงนั้นเลยแต่ว่ามันแค่ทำให้เราสบายใจขึ้นเนี่ยค่ะหนูว่าอันดับแรกอ่ะคือต้องเปิดใจให้กันก่อนอย่างหนูมาบ้านรอเนี่ยหนูก็ต้องถามเขาก่อนว่าอะไรที่เราไม่รู้อ่ะเธอบอกเราได้เลยเราก็พร้อมที่จะแบบปรับตัวแล้วทำตามถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดใจก่อนเนี่ยเราก็จะแบบไม่อยากที่จะเข้าไปรู้หรือเข้าไปศึกษาตรงนี้มันก็จะไม่เกิดความเข้าใจอะค่ะทีนี้พอครูเกษียณมาแล้วเนี่ยก็บ้านเรามีที่นะก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆโดยงบประมาณของเราเองนะไม่ได้เอางบอะไรใครเลยอย่างนั้นก็เป็นศูนย์การเรียนไปเลยก็แล้วกันใครมาแล้วก็สอนได้ก็ต้องสนับสนุนกันมีอะไรครูแดงก็จะบอกวันนี้จะมีแขกมาว่างมานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเองก็ได้มาเรียนรู้ที่นี่อย่างการปลูกผักเนี่ยค่ะเราก็ไปทำเห็ดเหมือนกันที่บ้านถ้ามาอยู่ที่เนี่ยชาวลำไส้ก็จะรู้นะครูไม่เคยแยกพรรคแยกพวกคือช่วยยิ่งช่วยและครูเนี่ยเป็นพุทธคนเดียวเลยแต่ช่วยหมดทั้งชุมชนน่ะและเวลาสุเหร่ามีงานเนี่ยครูจะเป็นคนรับแขกให้สุเหร่านะคะถ้าเราทำแบบนี้ได้ถึงประเทศเราจะเป็นยังไงมีโควิดสักกี่ครั้งครูก็พอมีพอกินใช่ไหมถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วถ้าชุมชนเรามีทุกบ้านเป็นแบบนี้ทุกบ้านน่ะนะสร้างสวนครัวรั้วกินได้มันก็สบายใช่ไหมล่ะแล้วเราช่วยเขาได้ทุกๆอย่างในความคิดครูอ่ะเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะเราก็เหมือนคนชุมชนแผ่นดินทองกะลุกตะวาคือความรู้สึกว่าครูถึงมาเป็นแฝงมาเป็นพุทธก็จริงอ่ะแต่ครูไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยครูไปวัดครูก็ไปของครูไปสุเหร่าครูก็ไปพุทธในความเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าการดำรงอยู่ในแนวพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวพุทธก็ควรจะหยิบหลักการปฏิบัติตัวตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยเอามาใช้ยกตัวอย่างเช่นการทำตนให้เป็นคนดีของสังคมเนี่ยควรจะไปปฏิบัติอย่างไรซึ่งหลักพุทธนี้ง่ายๆมากก็เน้นเรื่องของกายวาจาใจใช่ไหมฮะการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตรงนี้เนี่ยคือง่ายที่สุดเนี่ยกายเป็นสื่อใจเป็นตัวประสานกายเป็นสื่อเนี่ยหมายความว่าเราพบกันเนี่ยหน้าตาก็ต้องเบิกบานถ้าเราโปรยยิ้มให้กันและกันเนี่ยความที่รู้สึกว่าขัดขวางเนี่ยมันก็จะทุเลาลงถามว่าเราอยู่ร่วมกันอย่างไรก็มีทั้งพุทธมีทั้งคริสต์อิสลามแล้วก็ในส่วนที่เป็นสัตว์บุรุษวัดนบุญทะเลซานหนองจอกก็ได้เข้ามาทำกิจกรรมพิธีบูชามิสาในวัดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะในหลักธรรมของศาสนาคริสต์นะฮะมีหลักธรรมอยู่2ข้อใหญ่ๆเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็2ข้อนี้ก็มาเป็นบัญญัติเล็กๆอีกเป็นบัญญัติ10ประการอีก10ข้อนะคะเรื่องของพระเจ้าก็คือจงนมัสการพระเป็นเจ้าผู้เดียวอันที่2อย่าออกพระนามของพระเจ้าโดยไม่สมเหตุ3วันพระเจ้าจะต้องถือว่าเป็นวันฉลองศักดิ์สิทธิ์นะฮะอันที่4ก็เป็นเรื่องของมนุษย์และบิดามารดาจงนับถือบิดามารดา5อย่าฆ่าคน6อย่าทำอุลามก7อย่าลักขโมย8อย่าใส่ความนินทา9อย่าปรงใจในความอุลามกและ10อย่าได้มักทรัพย์ของเขานะฮะแล้วก็รากเหง้าของ
คริสต์กับมุสลิมแทบจะเหมือนกันเลยนะคะนั่นก็คือเทิดทูนพระเจ้าเป็นลำดับแรกนะคะแล้วก็มีความเมตตาเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์เป็นลำดับรองลงมาว่าในคำสอนของศาสนาอิสลามที่พวกเราเคารพนับถืออยู่เนี่ยจะต้องให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามเพราะเป็นคำสั่งของพระเจ้าพระเจ้าเองก็ให้เกียรติต่อมนุษย์มากกว่าบรรดาสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระองค์สร้างขึ้นมาในระบบสุริยะจักรวาลตอนนี้เมื่อพระเจ้าให้เกียรติกับมนุษย์เราเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ต้องให้เกียรติต่อกันและกันโดยที่ไม่จำกัดเรื่องศาสนาถ้าเราไปพบผู้อื่นที่เขาเคารพนับถือสิ่งอื่นที่แตกต่างไปจากเราก็ต้องไม่ไปตำหนิหรือว่าดูถูกหรือไปด้อยค่าเพราะว่าพระเจ้าห้ามไม่ให้ไปด้อยค่าคนอื่นไม่ให้ไปตำหนิติเตียนในสิ่งที่ผู้อื่นเคารพนับถือเพราะนั้นถ้าว่าเราให้เกียรติกับคนอื่นเราไม่ตำหนิติเตียนในสิ่งที่คนอื่นเคารพนับถือโลกนี้มันก็สงบในส่วนของเรียนสุเหร่าไซคงดินของเรามีนักเรียนเนี่ยตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่3ในส่วนนี้เรามีนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย 98% แล้วมีนักเรียนพุทธคือนักเรียนที่เหลือคุณครูมีมุสลิมแล้วก็พุทธเนี่ยปนกันนะคะโรงเรียนของเราจึงเน้นเรื่องของพหุวัฒนธรรมพหุสังคมเราเน้นความหลากหลายในทุกด้านของเด็กที่ต่างกันนำมาหลอมรวมกันโดยเน้นกิจกรรมกลุ่มให้เด็กทำอะไรร่วมกันตลอดโดยวิธีการคัดเลือกเด็กเราไม่แยกแยะว่าเป็นเด็กพุทธหรือเด็กมุสลิมเราใช้ความแตกต่างโดยความโดดเด่นของเด็กที่มีนำมารวมกันแล้วเด็กเขาก็ได้เรียนรู้เขาก็ได้ฝึกซ้อมร่วมกันนะเราแบ่งสรรเวลาให้นักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเราไปละหมาดที่มัสยิดซึ่งติดกับโรงเรียนเด็กพุทธเรานำเข้าห้องประชุมและคุณครูพุทธเราก็ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาเช่นสวดมนต์หรือสอนในเรื่องของวิถีชาวพุทธที่ควรทำในเรื่องของพหุวัฒนธรรมนะคะจะสำเร็จขึ้นมาได้เนี่ยเราก็ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเราจะเห็นได้ว่าถ้าเด็กๆทุกคนเนี่ยถูกหล่อหลอมมาให้รู้จักคุณค่าของตนเองพร้อมๆกับรู้จักคุณค่าของผู้อื่นนะคะเราก็จะอยู่ร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดหรือศาสนาใดดังนั้นเนี่ยการหล่อหลอมให้เรารักสันติตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะทำให้พหุวัฒนธรรมหรือสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะคือถ้าเรายอมรับในความแตกต่างค่ะแล้วก็แบบเคารพกันและกันเนาะเราก็จะอยู่ในสังคมได้แบบราบรื่นมากขึ้นค่ะความขัดแย้งไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดแต่เป็นสิ่งที่ต้องบริหารจัดการที่เหมาะสมคือปัจจัยในการก้าวข้ามความแตกต่างและการบริหารจัดการก็คือการสร้างความเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างศาสนาทุกศาสนามีหลักปฏิบัติและหลักคำสอนที่จะทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณธรรมจริยธรรมและไม่ละเมิดต่อกันการรู้จักเขารู้จักเราและการสร้างมิตรภาพคือหนทางสันติวิธีที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามกำแพงศาสนาได้ในท้ายที่สุดอยู่ที่ทุกคนแล้วค่ะว่าจะสามารถสร้างมิตรภาพนั้นให้เกิดขึ้นได้อย่างไรศาสนาคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ภายใต้ความเชื่อและศรัทธาเดียวกันแม้ทุกศาสนาจะมีเป้าหมายเหมือนกันคือทำให้คนพ้นทุกข์แต่ด้วยความเชื่อและวิถีปฏิบัติจึงทำให้แต่ละศาสนาต่างกันออกไปและด้วยความต่างนี้เองทำให้คนในแต่ละศาสนามีวิถีที่ไม่เหมือนกันความไม่เหมือนก็เปรียบเสมือนก้อนอิฐที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเป็นกำแพงเพื่อปกป้องความต่างของความเชื่อนั้นไว้พอกำแพงสูงขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้เรามองไม่เห็นกันแล้วก็คิดไปเองว่าอีกฝั่งของกำแพงกำลังทำอะไรอยู่ในที่สุดเราก็ค่อยๆอยู่ร่วมกันอย่างไม่มีความสุขจะว่าไปแล้วทุกศาสนาล้วนมีแง่งามและมีเป้าหมายในการนำเราไปสู่สิ่งที่ดีงามแต่ถ้าเราไม่ยอมรับการมีอยู่ของความต่างด้วยความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจและมิตรภาพเราก็จะไม่สามารถก้าวข้ามกำแพงศาสนาได้เลย